มากแต่คงไม่ตายหรอกเพราะว่าเขามีเสื้อชูชีพอยู่พายุจะแรงขนาดไหนตกน้ำขนาดไหนเนี่ยชูชีพก็ยังเอาเขาอยู่แล้วก็คงลอยติดอยู่แถวเกาะใดเกาะหนึ่งในเขื่อนนั่นแหละเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาไม่รู้ว่าพ่อกับแม่แล้วก็น้องออกูดก็ติดอยู่ในเจ็ตสกีลำเดียวกันด้วยทีแรกออกูดก็ร้องไห้แต่พอพายุผ่านไปก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเล่นน้ำฝนที่มันเหลือเป็นฝนปล่อยๆสอนให้อย่ากลัวอย่างเดียวเพราะบางทีเราก็จับเขาโยนลงกลางทะเลโยนกลางแม่น้ำแล้วเราก็ขับหนีไปทิ้งไว้สักกิโลหนึ่งหรือไม่ก็โยนกลางแม่น้ำแล้วก็ปล่อยให้เขาไหลไปเรื่อยๆกลางแม่น้ำสักกิโล2 กิโลแล้วค่อยขับไปตามหาอะไรอย่างเงี้ยฮะเหมือนหน่วยซิลฮะเราเลี้ยงลูกเราทีแรกจูนบอกพอแล้วนะทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยแค่ประโยคเดียวหลังจากนั้นก็ล่าเริงอารมณ์เขามาเร็วฮะเขายิ่งกว่าพายุอีกใช่คืออย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องเจ็ตสกีกับจูนมีปัญหากันมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ก็แก้ปัญหาไม่ได้สักทีเพราะว่าลูกนั้นชอบไปแล้ว เราก็ได้แค่เปลี่ยนตัวเองว่านั้นเราต้องชอบตามลูกหน้าที่เราก็คือก็ซัพพอร์ตแล้วก็ดูแลให้มันดีกว่านี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราไม่สามารถห้ามพี่เปิ้ลกับลูกได้เขาเล่นกีฬาอีกมุมนึงมันก็ดีอยู่แล้วแหละแม่ไม่มีสิทธิ์มาห้ามในสิ่งที่พ่อกับลูกชอบแม่มีหน้าที่คือคอยผลักดันในสิ่งที่พวกเราชอบเท่านั้นเหมือนแม่ชอบอะไรเราก็จะคอยผลักดันแม่คอยเป็นแรงใจคอยเป็นกำลังใจมากกว่าไม่ใช่ไปห้ามเพราะว่าคนเราเกิดมามันก็มีชีวิตเดียวนะมีชาติเดียวเพราะฉะนั้นเราจะไปห้ามชาตินี้ให้เขาไม่ทำนู่นทำนี่มันสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะพี่เปิ้ลว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของสิ่งมีชีวิตด้วยกันที่จะไปห้ามให้แต่ละคนทำอะไร ตอนนี้เขาก็แข่งชิงแชมป์ประเทศไทยอยู่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขานะฮะเขาเด็กอายุ7 ขวบเองต้องไปแข่งกับเด็กอายุ12 ขวบซึ่งจากครั้งแรกที่ให้เขาแข่งเนี่ยเขาก็ร้องไห้เตรียมตัวมาตั้งดีพอไปถึงสนามปุ๊บร้องไห้เพราะกลัวหลงทุนเขินคนกรี๊ดเยอะคนพอเขาประกาศชื่อว่าเอ้านักแข่งคนต่อไปนักคราศิลาชัยออก้าร้องไห้ตื่นเขาก็บอกว่าเขาพูดชื่อออก้าทำไมออก้ากำลังจะลงไปแข่งเตรียมตัวจะไปแข่งร้องไห้เขาเรียกชื่อออก้าทำไมออก้าไม่แข่งแล้วพอครั้งที่2ก็เลยอธิบายเขาว่าลูกไม่ต้องไปสนใจเรื่องพวกนั้นหน้าที่ของลูกคือทำให้ดีกว่าวันที่ออก้าร้องไห้นะโอเคไหมเอาแค่วันนี้ออก้าไม่ร้องแล้วออก้าลงไปแข่งตามที่ตัวเองอยากแข่งเท่านั้นออก้าก็ถือว่าชนะแล้วปรากฏว่าเขาก็ลงไปแล้วแข่งปรากฏว่าคือไม่ต้องไปชนะคนอื่นหรอกแค่นี้พ่อกับแม่ก็ถือว่าลูกชนะแล้วนะฮะทุกวันนี้เนี่ยป้าไปซ้อมเร็วเขารอเสาร์อาทิตย์นี้มากเลยนะฮะเขารอเลยว่าเมื่อไหร่จะไปโคราชเมื่อไหร่จะไปแข่งอีกกี่วันน่ะอีก4 วันลูก4 วันกี่ชั่วโมงอ่ะป้า4 วัน24ก็คูณก็ถามทุกวันเราคาดเดาไม่ได้จริงว่าโตขึ้นมาเขาอยากจะเป็นนักกีฬาหรือเป็นนักการเมืองหรืออยากจะเป็นทหารหรืออยากจะเป็นหมอหรือเขาอยากจะไปแปลงเพศเราเดาเขาไม่ได้จริงๆถ้าวันหนึ่งเขาอยากเป็นนักกีฬาเราก็จะดันให้เขาเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดในโลกแต่ถ้าวันหนึ่งเขาอยากจะแปลงเพศเราก็จะหาหมอที่แพงที่สุดในโลกแปลงให้เขาแล้วเขาต้องได้มิสทิฟฟานี่ออกูดมีแววบ้างไหมครับกันเหมือนที่ออกูดชอบมากชอบขี่เจ็ตสกีชอบเหมือนกันใช่ไหมขี่แต่ยังไม่มีแววแต่ชอบร้องไห้มากกว่าติดแม่ด้วยแล้วก็ติดแม่มากหลายคนสงสัยว่าน้องไปผ่าตัดตามาแต่ว่าทำไมยังใส่แว่นอยู่เลยอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ที่ใส่อยู่คือปรับค่าสายตายาวค่ะเอากูดมีเลซี่อายแล้วก็สายตายาวพ่วงมาด้วยผ่าตัดตาเนี่ยไม่ต้องผ่าแล้วในชีวิตนี้จบละหายละของเลซี่อายนะคะค่อยๆปรับเรื่อยๆแต่เนี้ยเหลือสายตายาวอย่างเดียวค่าสายตาก็ดีขึ้นเรื่อยๆคือเอาตรงๆเลยนะเราปีที่ผ่านมาก่อนที่จะผ่าตัดเรากังวลมากทั้งตาอ่อนแรงแล้วก็ตาเหล่ข้างหนึ่งตอนนี้ลองกลับไปดูสิแฮปปี้มากตากลับมาเหมือนเดิมเป๊ะเลยตรงแล้วค่ะซึ่งทีแรกหมอบอกว่าเอาเนี่ยหายพอผ่าตัดครั้งที่2ปุ๊บอ่ะมันแบบมันหนักกว่าเดิมอีกอ่ะมันอย่างนี้เลยอ่ะแล้วแบบ
าหมอ แบบ เราก็ว่าหมอทำไมอะ หมอมึงมั่วแล้วโมโหหมอมากเลยนะ เดือดหมอเลย หมอ วัน ป นั้ ก น ป้องต่อไปนี้ปกป้องตัวเองเถอะ เราก็แบบ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ หมอบอกเปิ้ลใจ แป๊ เย็น บนึง ๆหาย เชื่อไหมว่าทุกวันนี้เรามองหน้าลูกแล้วเราอยากจะกราบเท้าคุณหมอปกป้องมาก ลูกเรากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้ แบบดีใจมากๆนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ น้องๆ พ่อแม่ทุกคนด้วยที่มีลูกเป็นแบบนี้รักษาหายได้จริง ๆ มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ รักษา ตอนนี้ออกกูด ได้ หายจริง ๆ ดีขึ้นมากๆเล แล้ว ย ต้อ นะ งเลิกใส่แว่นไปถึงเมื่อไหร่อะครับยังไงแบบเราต้องร้อย ก็อยู่ที่สายตาเขาเนี่ยค่ะต้องให้แว่นคอยปรับโฟกัสแล้วก็ร่างกายน้องเองด้วยหลายๆอย่างก็ต้องใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่งอะค่ะ จริงๆใส่ยันโตก็ ก็ ไม่เป็น ได้ ไร แล้วก็ ใช่ ไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหม ไม่ ค มี รับกับเรื่องสายตาของน้อง ฮะ ขอบคุณครับ